คืนที่9เห็นนี่อย่าบังดิแป๊บนะว้าวไหนขอดูบ้างลบไปหน่อยสิไปเหอะพวกแกเดี๋ยวมีคนมาเห็นว่าเรามาส่องผู้ชายจะโดนลงโทษเอานะไปก็ได้กิฟต์น้ำใสและโบแก๊งสาวเพื่อนซีที่ออกมาเดินเล่นเพราะไม่รู้จะทำอะไรดีจึงมีความคิดแผลงๆที่จะย่องมาแอบดูหนุ่มๆตรงกำแพงกั้นระหว่างบ้านพักสำหรับชายหญิงในขณะที่มาออกค่ายกิจกรรมณจังหวัดแห่งหนึ่งทว่าตอนกำลังจะหันตัวกลับจู่ๆก็มีเสียงเหมือนใครที่ย่ำโดนกิ่งไม้อยู่ตรงบริเวณหลังกำแพงตรงข้ามกับเธอทั้ง3หันมองหน้ากันก่อนที่โบจะเอ่ยเบาๆพร้อมออกไปดูว่าใครอยู่ตรงนั้นเงียบไม่มีสิ่งใดออกมาจากเงามืดหลังกำแพงนี้เลยน้ำใสบอกกับเพื่อนว่าน่าจะเป็นสัตว์หรืออาจจะเป็นงูก็ได้เธอจึงชักชวนเพื่อนๆออกมาเพราะกลัวว่าจะเกิดอันตรายกิฟต์ที่กำลังเดินตามเพื่อนออกมาอย่างใจลอยเธอลองเหลียวตัวกลับไปมองตรงจุดที่เพิ่งจากมาแต่จังหวะนั้นเองเธอก็เห็นเงาของอะไรบางอย่างคล้ายรูปร่างคนทาบทับอยู่บนกำแพงฝั่งของพวกเธอรางๆทั้งที่ตรงนั้นไม่มีใครอยู่และในขณะที่กำลังจะละสายตาหางตาของเธอก็เหลือบไปเห็นว่าเงานั้นมันขยับได้เสียงที่ลอยมาตามลมเบาๆทำให้กิฟต์สะดุ้งด้วยความตกใจแล้วรีบหันกลับมาหาเพื่อนๆทันทีจนไม่ทันระวังว่าเพื่อนๆได้หยุดเดินและนั่นทำให้เธอเดินชนหลังโบเข้าอย่างจังโอ้ยเสียงร้องโอดโอยของเพื่อนและเธอแต่นั่นก็ไม่ดังเท่ากับเสียงของผู้คุมค่ายที่กำลังตะโกนดุว่าพวกเธอเป็นคราวสวยที่ต้องมาเจอผู้คุมค่ายที่ออกมาเดินตรวจตราบริเวณนี้เข้าพอดีทั้ง3ก็เลยถูกจับได้ว่าออกมาเดินในที่ที่ไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาซึ่งเป็นการทำผิดกฎของสถานที่แห่งนี้พวกเธอกล่าวคำขอโทษน้ำใสอ้างขึ้นว่าออกมาเดินเล่นแต่ด้วยความมืดทำให้เธอหลงเข้ามาในบริเวณนี้กิฟต์และโบจึงทำท่าทางหอมตามไปด้วยเพราะความผิดที่เข้ามาแอบดูผู้ชายที่บ้านข้างๆก็ดูท่าจะห่ามไปสักหน่อยถ้าพวกคุณรู้ความจริงมีหวังโดนไล่กลับบ้านยกกลุ่มแน่ทั้ง3อ้อนวอนผู้คุมค่ายจนใจอ่อนจึงทำโทษพวกเธอเพียงแค่ให้ทั้ง3ไปทำความสะอาดลานสนามหญ้าสำหรับจัดกิจกรรมในตอนเช้าก่อนที่จะแยกย้ายกันไปนอนและด้วยความตกใจที่เจอผู้คุมค่ายทำให้กิฟต์ลืมเรื่องที่เธอเห็นไปเสียสนิทแต่ทว่าขณะกำลังเดินกลับบ้านพักนั่นเองเธอก็เลยไปเห็นร่างไร้หัวแอบอยู่ตรงต้นไม้เบื้องหน้าเยื้องกับบ้านพักของเธอพอเงยหน้ามองชัดๆก็ไม่เห็นใครเธอจึงคิดว่าน่าจะตาฝาดไปเองเช้าวันต่อมา3สาวพากันจัดแจงธุระส่วนตัวเสร็จก็เตรียมออกจากบ้านพักโดยบ้านพักสำหรับผู้หญิงมีอยู่ทั้งหมด4หลังตั้งเรียงอยู่ฝั่งซ้ายของค่ายบ้านของพวกเธออยู่หลังที่3สถานที่แห่งนี้ถึงจะเรียกว่าบ้านพักแต่ภายในของแต่ละหลังก็เป็นเพียงห้องโล่งๆที่มีเตียง2ชั้นเรียงรายอยู่ฝั่งละ5เตียงส่วนห้องน้ำและห้องอาบน้ำเป็นแบบรวมก็แยกออกไปอยู่ด้านหลังของบ้านพักหญิงสำหรับบ้านพักผู้ชายก็เป็นแบบเดียวกันเพียงแต่บ้านพักชายจะหันหลังให้กำแพงที่แบ่งเขตบ้านพักชายหญิงกันอย่างชัดเจนห้องน้ำและห้องอาบน้ำก็เป็นแบบรวมจะอยู่ถัดไปทางด้านข้างเมื่อ3สาวเดินออกมาจากโซนบ้านพักเพื่อไปยังจุดสำหรับจัดกิจกรรมซึ่งเป็นลานสนามหญ้า
น้ำใสเดินเข้าไปหยิบอุปกรณ์มาทำความสะอาดมาให้ทุกคนเพื่อทำตามที่ผู้คุมค่ายสั่งขณะที่ทำความสะอาดอยู่นั้นน้ำใสที่กำลังยืนกวาดใบไม้อยู่ก็บ่นออกมาว่าเธอเหนื่อยและร้อนแดดก็แรงกลัวผิวจะเสียโบได้แต่สายหน้ามือก็ใช้เหล็กเสียบใบไม้ไปพรางก่อนจะบ่นตามต่อมาว่าเมื่อคืนนี้แจ็คพอตจริงๆเจอใครไม่เจอดันมาเจอผู้คุมค่ายแต่ก็ยังดีที่มีเรื่องดีๆอย่างการได้เห็นหนุ่มๆผ่านหน้าต่างไม้บานใหญ่หลังบ้านพักของผู้ชายก่อนที่เธอจะหันไปขอความเห็นจากกิฟต์ทำให้กิฟต์นึกขึ้นได้ว่าเมื่อวานสิ่งที่เธอเห็นคืออะไรเธอบอกกับเพื่อนทั้งสองคนว่าเมื่อคืนนี้ที่เธอมองรอดรูกำแพงไปขณะมองบ้านหลังอื่นๆแต่เมื่อไล่สายตาไปที่บ้านพักหลังที่3เธอก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าต่างจ้องมาทางที่เธอแอบดูอยู่เหมือนรู้ว่าพวกเธอยืนอยู่ตรงนั้นทำให้เธอรู้สึกประหลาดใจและขนลุกอยู่เหมือนกันเมื่อเพื่อนทั้งสองได้ฟังก็เงียบไปก่อนที่โบเอ่ยว่าตอนที่เธอส่องดูก็เห็นบ้านแต่ละหลังเปิดไฟมีหนุ่มๆเดินไปเดินมาบางก็เห็นบางคนนอนอยู่มันก็ดูปกติมากเธอเองก็ไม่ทันสังเกตสักเท่าไหร่หรอกว่าบ้านไหนทำอะไรอยู่เพราะสนใจแต่บ้านหลังที่4ซึ่งบังเอิญเจอหนุ่มที่เธอกำลังหมายปองอาศัยอยู่ในนั้นและเธอยังบอกกิฟต์อีกว่าอาจจะเป็นเพราะพวกเราเองที่เสียงดังจนทำให้ตอนที่กิฟต์ส่องอยู่เขาอาจจะจับได้ว่ามีคนแอบมองถึงได้จ้องมองกลับมาอย่างนั้นความกลัวที่ว่าจะถูกฟ้องมีมากกว่าความคิดที่เกี่ยวกับเรื่องผีเสียอีกน้ำใสที่ยืนฟังอยู่จึงบอกเพื่อนว่าให้ทำเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปก่อนกิฟต์และโบพยักหน้ารับก่อนจะได้ยินเสียงของผู้คุมค่ายเรียกให้เตรียมเข้าไปร่วมกิจกรรมกิฟต์จึงอาสาเอาอุปกรณ์ไปเก็บให้เมื่อเธอเดินเข้ามาด้านในของห้องเก็บอุปกรณ์ขณะกำลังจะเดินออกมาก็สะดุดเข้ากับอะไรบางอย่างล้มลงเธอลุกขึ้นมาก่อนที่จะมองดูว่าสิ่งนั้นที่ทำให้เธอสะดุดล้มคืออะไรเมื่อได้เห็นสิ่งที่อยู่บนพื้นตรงหน้าเธอก็ตกใจสุดขีดเพราะนั่นเป็นหัวของใครบางคนที่คว่ำหน้าอยู่ด้วยความกลัวเธอไม่รอให้มันหันหน้ากลับมาก็กรีดร้องวิ่งออกมาก่อนโบและน้ำใสเองก็ตกใจว่าเพื่อนเป็นอะไรจึงถามไปด้วยความเป็นห่วงกิฟต์เล่าให้ฟังว่าเจอหัวคนในห้องนั้นโบจึงชะโงกหน้าเข้าไปดูแต่เธอก็ไม่เห็นอะไรอยู่ในนั้นจึงบอกกับกิฟต์ว่าน่าจะตาฝาดไปเองกิฟต์ที่ยังคงกลัวอยู่แต่ก็ไม่อยากจะทำท่าทีโวยวายกลัวเพื่อนจะคิดว่าประสาทเลยรีบดึงมือเพื่อนทั้งสองออกจากบริเวณนี้ทันทีค่ายแห่งนี้เป็นค่ายที่เสริมศักยภาพเฉพาะทางทำให้มีคนจำนวนไม่มากแต่ก็ไม่น้อยมาร่วมกิจกรรมกิฟต์น้ำใสและโบที่เป็นเพื่อนเรียนมาด้วยกันจึงไม่ยากที่จะพูดคุยกันประสาคนรู้จักแต่สำหรับใครที่มาคนเดียวก็อาจจะเคอะเขินบ้างทำให้การเริ่มกิจกรรมวันนี้เป็นการละลายพฤติกรรมเมื่อความสนุกกำลังดำเนินต่อไปอยู่นั่นเองกิฟต์ได้มองไปตรงแถวหน้าเธอเห็นผู้ชายคนหนึ่งหันกลับมาเพียงแวบเดียวเธอก็รู้สึกคุ้นตาก่อนจะนึกได้ว่าเป็นผู้ชายคนเดียวกันกับที่เธอเห็นยืนอยู่ตรงหน้าต่างบ้านพักชายหลังที่3นั่นเองกิฟต์หันไปสะกิดน้ำใสและโบแล้วชี้นิ้วไปที่ผู้ชายคนนั้นซึ่งตอนนี้
เขาได้หันหลังให้กับเธอแล้วก่อนจะบอกกับเพื่อนทั้งสองว่าคนนี้แหละที่เธอเห็นเมื่อวานน้ำใสและโบพยายามมองดูหน้าตาแต่ชายหนุ่มก็ไม่หันมาสักทีจนกระทั่งต้องแยกย้ายกันทำกิจกรรมพวกเธอจึงได้เห็นหน้าเขาชัดๆแล้วอยู่ดีๆน้ำใสก็พูดขึ้นมาว่าผู้ชายคนนั้นคือเอกเธอรู้จักเขาจากในเพจดังที่ชอบลงรูปหนุ่มหล่อพอกิฟได้ยินก็เบาใจว่าอย่างน้อยที่เธอเห็นก็เป็นคนปกติแต่ที่ประหลาดก็คือบุคลิกเมื่อวานที่เจอดูนิ่งมากจนเธอกลัวแต่วันนี้ที่เห็นกลับร่าเริงสนุกสนานเป็นมิตรตรงตามสเปคชายในฝันของใครหลายๆคนโบเอ่ยเสริมสมทบว่าดูท่าทางของเอกก็ปกติดีไม่มีท่าทีว่าจะตามหาหรือจับผิดใครเลยบอกให้ทุกคนวางใจได้เมื่อจบกิจกรรมทั้ง3กำลังจะเดินออกจากพื้นที่เอกก็เดินเข้ามาทักพวกเธอและด้วยความไม่ทันตั้งตัวทั้ง3สะดุ้งสีหน้าเลิกลักมองกันเอกที่เห็นก็หัวเราะเบาๆก่อนจะยื่นกระเป๋าสตางค์ส่งมาให้เมื่อกิฟเห็นก็รู้ว่าเป็นของตัวเองซึ่งน่าจะทำตกไว้เมื่อสักครู่นี้เธอกล่าวคำขอบคุณเอกกำลังจะขอตัวจากไปกิฟก็ผงถามออกไปอย่างตะกุกตะกักว่าเมื่อวานนี้เขาได้เห็นพวกเธอตรงหลังกำแพงหลังบ้านพักหรือไม่เขาจ้องหน้าเธองงๆขณะกำลังจะเอ่ยพูดเพื่อนของเอกก็ตะโกนเรียกเขาขึ้นมาซะก่อนเขาจึงเปลี่ยนเป็นการบอกลาแล้วเดินจากไป3 สาวเห็นท่าทีของเอกก็เห็นพ้องต้องกันว่าเอกไม่เห็นพวกเธอแน่ๆจึงพากันออกมาจากจุดพักกินข้าวมากินข้าวกันไปได้สักครู่หนึ่งโบที่กำลังไถหน้าจอโทรศัพท์มือถืออยู่นั้นก็เปิดการสนทนาเรื่องของเอกขึ้นก่อนจะโชว์ให้เพื่อนๆดูว่าในรูปนี้มีเอก2 คนซึ่งนั่นก็หมายความว่าเอกมีแฝดที่หน้าคล้ายกันอยู่อีกคนหนึ่งกิฟและน้ำใสเมื่อได้เห็นดังนั้นก็มองหน้ากันโบเอ่ยเสริมมาอีกว่าโอ๊ตตายไปเมื่อ2 ปีก่อนจากอุบัติเหตุไม่มีทางที่จะมาที่นี่ได้แน่พอคิดได้เท่านั้นหรือว่าสิ่งที่กิฟเห็นจะเป็นโอ๊ตที่ตายไปแล้วแฝดของเอกนั่นเองวันนี้กิจกรรมผ่านพ้นไปได้ด้วยดีกิฟมีอาการระแวงอยู่บ้างเพราะเกิดมาเธอไม่เคยจะเจอหรือเห็นผีก็เลยไม่คิดว่าเรื่องนี้จะมาเกิดขึ้นกับตัวเองถึงแม้จะยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าใช่หรือไม่ระหว่างทางที่เดินกลับมายังบ้านพักหญิงกิฟรู้สึกได้ว่าเหมือนว่าถูกใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลาเธอพยายามสอดส่องสายตาไปจนทั่วเพื่อนๆถามว่าเธอเป็นอะไรแต่เธอก็บอกว่าไม่เป็นไรเมื่อเดินมาถึงที่พักน้ำใสเอ่ยชวนเพื่อนไปอาบน้ำแต่กิฟปฏิเสธเนื่องจากว่าถึงง่วงมากจะขอหลับสักตื่นแล้วเดี๋ยวไปอาบรอบหลังให้เพื่อนๆทั้ง2ไปอาบก่อนได้เลยเมื่อเพื่อนทั้ง2ออกไปแล้วกิฟล้มตัวนอนในขณะนั้นเองเธอกำลังกึ่งหลับกึ่งตื่นก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนเปิดประตูห้องเข้ามาภาพลางๆของคนนั้นในมือเหมือนถืออะไรบางอย่างมาด้วยเธอคิดว่าน่าจะเป็นคนอื่นที่พักในบ้านเดียวกันเข้ามาพักผ่อนเมื่อมันเดินเข้ามาใกล้ๆก็เห็นชัดว่าร่างนั้นสูงใหญ่และเมื่อไล่มองขึ้นไปก็พบว่ามันไม่มีหัวกิฟสะดุ้งตัวขึ้นมาด้วยความตกใจพร้อมทั้งแหกปากร้องเอามือปิดหน้าเมื่อมองดูอีกทีมันก็หายไปแล้วสิ่งที่เธอเห็นมันเหมือนจริงมาก
จนเธอไม่นึกว่าจะเป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้นพอดีกับเพื่อนของเธอกลับเข้ามาในห้องถามเธอว่าทำอะไรทำไมถึงร้องเสียงดังเธอเงยหน้ามองไปรอบๆห้องอีกครั้งก่อนจะถอนหายใจเธอบอกกับเพื่อนว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนจะไปจัดแจงอาบน้ำทำธุระส่วนตัวคืนนั้นขณะที่ทุกคนสมหัวคุยกันกิฟต์ก็เปิดเรื่องที่ตัวเองเห็นให้ฟังเมื่อน้ำใสและโบได้ยินดังนั้นก็ขนหัวลุกกลัวตามไปด้วยก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นสันนิษฐานว่าผีหัวขาดเป็นใครเพราะเท่าที่รู้มาโอ๊ตที่ตายไปก็รู้แค่ว่าเกิดอุบัติเหตุแต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เพราะไม่มีใครรู้ว่าสภาพศพของโอ๊ตเป็นยังไงแต่อีกเรื่องที่สงสัยคือวันที่กิฟต์เห็นตอนมองผ่านรูกำแพงก็เห็นเป็นร่างคนปกติทำไมมาคราวนี้ถึงต้องมาให้เห็นเป็นผีหัวขาดด้วยล่ะทั้งสามถกเรื่องนี้อยู่สักพักเลยตกลงกันว่าวันรุ่งขึ้นจะลองไปถามเอกแล้วเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังเช้าวันถัดมาทั้งสามคนไปร่วมกิจกรรมตามปกติกิฟต์ภาวนาในใจว่าวันนี้ขอให้ได้คุยกับเอกเถอะเพราะอยากรู้ว่าสิ่งที่เธอเจอใช่แฝดของเขาหรือไม่แล้วทำไมถึงต้องตามเธอมาถึงบ้านพักด้วยเธอกลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีหรือไปทำอะไรให้เขาโกรธเมื่อเดินมาถึงลานกิจกรรมสามสาวก็เดินเข้าไปหาเอกทันทีโบเรียกเอกแล้วบอกเขาว่าขอเวลาคุยแป๊บเดียวเอกพยักหน้ารับแบบงงๆก่อนจะเดินตามออกมาคุยตรงที่เงียบๆโบถามเอกว่าเอกเคยเห็นโอ๊ตบ้างไหมหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้วเอกพยักหน้ารับก่อนจะบอกว่าเคยเห็นแต่เขาก็ไม่ได้เห็นบ่อยนักหรอกจนวันก่อนเห็นโอ๊ตตามมาที่นี่ด้วยไม่รู้ว่าทำไมถึงตามมาทั้งที่ปกตินานทีจะมาให้เห็นสักครั้งเอกพูดจบก็ถามขึ้นมาว่าสามสาวถามเขาเรื่องนี้ทำไมกิฟต์เลยเป็นคนบอกเรื่องที่เธอเห็นโอ๊ตแล้วก็ได้เล่าเรื่องที่พวกเธอไปแอบดูบ้านพักชายตรงรูกำแพงเธอบอกว่าเห็นคนหน้าตาเหมือนเอกยืนอยู่บ้านพักหลังที่3มองมายังรูที่พวกเธอแอบดูตอนแรกคิดว่าเป็นเอกแต่เมื่อวันที่ถามเอกไปว่าเห็นพวกเธอไหมแต่เอกทำท่าเหมือนไม่รู้เรื่องเลยมาถามให้แน่ใจว่าตกลงที่เห็นนั้นเป็นใครกันแน่เอกยืนนึกอยู่สักแป๊บก่อนจะบอกว่าวันนั้นเป็นเขาเองที่ยืนอยู่ตรงหน้าต่างจริงๆไม่ใช่โอ๊ตแต่อย่างใดแต่เขาเองก็ไม่ได้จ้องมองมาที่รูอะไรนั่นตามที่พวกเธอบอกวันนั้นเขามองเห็นร่างที่ไร้หัวยืนอยู่ริมกำแพงในมือของมันถือหัวชิดไปที่กำแพงเหมือนจ้องอะไรอยู่เขาเลยยืนสตันไปไม่กล้าขยับเพราะกลัวมันจะรู้ว่าเขาเห็นมันกิฟต์และโบหันมามองหน้ากันก็เกิดความรู้สึกกลัวและขนลุกสู้นึกได้ว่าวันนั้นทั้งคู่ที่แอบส่องไปที่รูนั้นมันคงส่องกลับมาเช่นกันถ้าเป็นปกติก็เรียกได้ว่าสายตาปะทะสายตาแต่นี่เป็นวิญญาณที่มองไม่เห็นจึงมีแต่มันที่จ้องเข้ามาในดวงตาของพวกเธอกิฟต์บอกกับเอกอีกว่าตอนนั้นเธอไม่เห็นมันแต่หลังจากนั้นเธอก็ได้เจอมันบ่อยขึ้นบางทีก็มาแค่หัวบางทีก็มาแต่ตัวตอนนี้เธอไม่รู้จะหาคำตอบยังไงนอกจากจะเห็นมันแล้วเธอเองก็รู้สึกเหมือนโดนจ้องมองอยู่ตลอดเวลาจนประสาทจะเสียอยากจะไปขอขมาให้เรื่องจบไปเอกจึงเอ่ยขึ้นว่าเดี๋ยวเขาจะลองถามเพื่อนๆให้เผื่อว่ามีใครที่รู้ประวัติของที่นี่แล้วตอนทำกิจกรรมเสร็จ
ก็นัดให้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อถึง4 คนนัดหมายกันเสร็จก็แยกย้ายไปทำกิจกรรมเมื่อถึงเวลาเลิกก็มาพบกันตามนัดหมายอีกครั้งหนึ่งเอกเดินมาหาพวกเธอก่อนจะบอกว่าเขาพอจะได้เรื่องมาไม่มากเรื่องที่เล่ากันต่อมาคือเดิมทีที่แห่งนี้เคยเป็นที่ของชายคนหนึ่งที่มาทำไร่ทำสวนแต่ด้วยความที่อยู่คนเดียวเป็นคนขี้ระแวงพอตกเย็นลูกน้องก็ลากลับกันหมดยามดึกคืนหนึ่งเขาถูกคนเข้ามาปล้นจึงเกิดการต่อสู้โจรที่พยายามปล้นโดนชายเจ้าของที่เอามีดแทงจึงเกิดบันดาลโทสะใช้มีดสปาร์ตาฟันเข้าที่คอของชายเจ้าของที่จนขาดหลังจากการหายตัวไปของเจ้าของที่ได้ไม่นานตำรวจก็รับเรื่องเข้ามาตรวจสอบจนพบว่าเจอศพที่ถูกเอาไปฝังไว้ในไร่ซึ่งก็พอจะเดาได้ว่าล่างและหัวอดีตคงจะเคยอยู่ใต้กำแพงนี้มาก่อนแน่ๆแล้วฆาตกรที่ถูกจับได้ก็เอาแต่ปฏิเสธไม่ยอมรับทั้งที่หลักฐานมัดตัวน้ำใสเอ่ยขึ้นว่ามีหน้าถึงมีกฎไม่ให้ใครเข้าไปเดินในบริเวณนั้นสงสัยจะเฮี้ยนหน้าดูแต่นั่นก็ไม่ได้ช่วยให้กิฟต์รู้สึกดีขึ้นเลยที่น่าแปลกก็คือกิฟต์เป็นเพียงคนเดียวที่ถูกตามหลอกหลอนทำไมโบที่ก็แอบดูเหมือนกันถึงไม่โดนหลอกเอกอาสาว่าจะพาพวกเธอไปหาคนคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นคนเก่าแก่ที่ดูแลที่นี่พอทั้ง4เดินมาถึงบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งซึ่งปลูกไว้อยู่โซนด้านหลังของค่ายเอกตะโกนเรียกคุณลุงที่อยู่ในบ้านเขาเดินออกมาท่าทางใจดีทำให้สาวๆคลายกังวลไปบ้างคุณลุงชวนทั้งหมดนั่งลงตรงแคร่หน้าบ้านแล้วเล่าว่าตัวลุงเคยเป็นลูกจ้างตั้งแต่ที่เจ้าของเดิมยังมีชีวิตอยู่พอเจ้าของที่ตายลุงเองก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นก่อนจะมาสมัครเป็นคนดูแลที่นี่ตอนที่ค่ายนี้เปิดใหม่ๆพอลุงเล่าจบเอกก็เล่าเรื่องที่กิฟและเขาเจอมาให้คุณลุงฟังพอคุณลุงได้ยินดังนั้นก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะมันรู้ว่ากิฟเห็นมันเลยตามมาขอส่วนบุญบวกกับที่กิฟจิตอ่อนด้วยแล้วจึงถูกมันตามหลอกหลอนได้ง่ายผีตนนี้มันตายทรมานมีแต่ความพยาบาทตัวมันตายอย่างโดดเดี่ยวไร้ครอบครัวยึดติดอยู่กับทรัพย์สมบัติน่าสงสารแล้วเขาก็บอกให้พวกเธอทำบุญให้ผีตนนี้หน่อยจะได้ไม่ตามมารังควานอีกแต่ถ้ามันไม่เลิกเดี๋ยวลุงแกจะเอามีดที่มันกลัวกำจัดให้โบที่สงสัยว่ามีดที่ผีกลัวคืออะไรลุงแกก็ตอบว่ามีดที่เคยใช้ตัดคอมันนั่นแหละทั้ง4ฟังแล้วก็ได้แต่พยักหน้ารุ่งขึ้นจึงขออนุญาตผู้คุมค่ายว่าจะไปวัดแล้วเล่าว่าตนนั้นเจอผีผู้คุมไม่ได้ว่าอะไรเหมือนกับเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติของที่นี่เมื่อทำบุญถวายสังฆทานอุทิศส่วนกุศลให้กับผีหัวขาดตนนั้นแล้วขณะกำลังจะกลับกิฟก็เอ่ยเรื่องที่สงสัยขึ้นว่าทำไมลุงถึงมีมีดที่ใช้ตัดหัวผีตนนั้นได้ล่ะทุกคนหันหน้ามามองกันน้ำใสเสริมขึ้นมาว่ามีหน้าล่ะฆาตกรถึงรู้ว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนต้องไปเวลาใดรู้พฤติกรรมเจ้าของที่เป็นอย่างดีและเป็นไปได้ว่าที่กิฟรู้สึกว่าใครตามอาจจะเป็นคุณลุงก็ได้แกคงกลัวว่าจะมีใครรู้เรื่องของแกว่าเสร็จเอกที่ยืนฟังอยู่ก็พูดขึ้นเสริมว่าอาจจะเป็นไปได้นี่คงไม่ใช่ว่าผีตนนั้นไม่อยากจะไปไหนหรอกแต่ไปไหนไม่ได้อย่าให้คนเห็นช่วยเหลือตนหรือไม่ก็คงโดนลุงสะกดไว้ที่นี่หรืออาจจะแค้นฆาตกรตัวจริงมากจนไม่ยอมไปเธ
ทั้งสี่นิ่งเงียบไปโบก็กล่าวขึ้นมาว่าแล้วคนที่ถูกจับไปผิดตัวเหรอก่อนจะเสริมขึ้นอีกว่าเรื่องนี้เป็นเพียงการคาดเดาของพวกเราเอาเองเท่านั้นจริงเท็จสุดแล้วแต่จะหาคำตอบได้ก็คงต้องแล้วแต่เวรแต่กรรมที่แน่ๆคือเวรกรรมของพวกเขาทั้งสี่คนจริงๆที่ต้องมารับรู้เรื่องอะไรแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีคืนนี้ผีหลอกสวัสดีค่ะ